ที่มันพิเศษที่สุดในโลกที่มันสวยอากาศดีร้อนแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคนกำลังจะพร้อมแล้วเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวตอนนี้ก็ลื่นทรายลื่นทรายแล้วก็มีหมอกเกลือร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลเดี๋ยวถ้าออกไปข้างนอกนี่ร้อนเลยเดี๋ยวพี่จะพาเล่นทรายนี่ว่ายน้ำด้วย3 สระนะ3 สระสระที่ 1คือสระเด็กสระที่ 2คือสระกลางสระที่ 3คือสระใหญ่มี3 สระนะนี่อุปกรณ์เล่นสระของพี่อันนี้พ่อจะให้โชว์นี่ตีโป่งเลยอ่ะตีโป่งเลยย่าไม่เอาอะไรเอาตีโป่งลูกเดียวดีนะนี่ก็จะเป็นวิวของทะเลสวยมากเดี๋ยวไปเล่นทรายถ้าออกมาเช้าๆเห็นเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยแม่ขอเล่นบ้างดีเดี๋ยวก่อนนี่ก็เป็นพี่เกียวเป็นพี่ของพี่นะคะเขาก็ให้สกูตเตอร์ด้วยตัดปรับไม่ได้ไม่เกี่ยวปรับไม่ได้แล้วก็ให้สกูตเตอร์ที่เล่นที่ใหม่ให้น้องๆดูพี่เล่นนะว่าพี่จะเล่นได้เก่งแค่ไหน1 2 3ก็มันเป็นเราอีกตัวหนึ่งแล้วก็เก็บ